शरणं गच्छामि सङ्घं शरणं गच्छामि बुद्धं शरणं गच्छामि มาราติเรกมพิยุตชิตสัพพรติงโครัมปนาละวะกะมัคขมะทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิอาละวะกะยักษ์ผู้มีจิตกระด้างปราศจากความยับยั้งมีฤทธิ์ใหญ่ยิ่งกว่าพระยามารเข้ามาประทุษร้ายอยู่ตลอดรุ่งองค์พระจอมมุนีก็เอาชนะได้ด้วยขันติบารมีด้วยเดชะอันนี้ขอชัยมงคลจงมีแก่เราขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยอันมีคุณของพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยความเคารพเหนือยิ่งสุดเสียงกล้าวขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจริญในธรรมญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระอธิการนิรุตนิติสาโรและพระอาจารย์ประวิตรกิติคุณโนมาพบกันวันนี้เป็นวันอังคารที่28เดือนกันยายนพุทธศักราช2553ซึ่งก็ตรงกับวันแรม5ค่ำเดือน10เราออกอากาศอยู่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดเลยเช่นนี้ทุกคืนช่วงเวลาตั้งแต่3 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มคือ21 นาฬิกาไปจนถึง23 นาฬิกาพร้อมกันกับวิทยุพระพุทธศาสนาที่ร่วมกันออกอากาศคือสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาของสำนักสงฆ์เขาพุคำบ้านเขาโลนตำบลวังคันอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีที่ FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์และยังถ่ายทอดระบบเสียงทางวิทยุออนไลน์ไปในเว็บไซต์ของวัดป่า .net www.wadpa.net ซึ่งสาธุชนก็สามารถเข้ามาฟังรายการนี้ได้ในเวลาดังกล่าวหรือว่าเข้ามาฟังได้ตลอดทั้งคืน24 ชั่วโมงทั้งวันทั้งคืนวันนี้อาตมาพบกับสาธุชนร่วมด้วยกับพระอาจารย์ประวิตรกิติคุณโนก็จะขอกราบนิมนต์ให้พระอาจารย์ประวิตรได้ทักทายกับสาธุชนทางบ้านกับนิมนต์ครับขอโอกาสและถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติธรรมทุกคนที่ได้ติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากถ้ำผาหม้อก็เป็นปกติไม่เช่นเคยที่ได้มาพูดคุยกันในรายการวันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของอาลาวกะยักษ์ซึ่งเป็นตอนต่อไปจากมารพยามารชั้น6ปรนิมิตวสวัตตีมารครับไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะของอาจารย์หมีใหม่ไม่ค่อยได้ยินหรือว่าเรานำเสนอเรื่องของบทพาหงส์นะครับอาจารย์หมีเริ่มตั้งแต่อะไรทบทวนให้โยมฟังซะหน่อยชยมังคลคาถาชัยมังคลคาถาพาหงส์นี่บทพาหงส์นี่คือบทที่พระพุทธองค์ทรงชนะมารครับเริ่มมาตั้งแต่พาหุงสหัสสมพินิมมิตาสาวุทันตัง
กริเมฆลังอุทิตะโคละสะเสนมารังทานาทิธรรมวิธินา ชิตวา จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิเมื่อวานตอนที่แล้วก็นำเสนอมาแล้วเกี่ยวกับพญามาร ครับ ผู้เนรมิตแขนมากตั้งพันมีอาวุธครบมือเลย นี่มาถึงคราวยักษ์มา ครับทีนี้มาถึงมาลาติเลกมพิยุตชิตสัพพรติงโครัม ปนา ปะนาละวะกามะขมัทัตทยักขังขันตีสุทันตวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยมังคลานิท่านบอกว่าพระจอมมุนีได้ทรงชนะอาละวกะยักษ์ผู้มีจิตกระด้างดุร้ายเหี้ยมโหดมีฤทธิ์ยิ่งกว่าพญามารผู้เข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุ่งโดยวิธีที่ทรงฝึกฝนเป็นอันดีคือขันติบารมี ขอชัยมงคลคาถาทั้งหลายชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้นถ้าเกิดว่าลงภวตุเมเนี่ยแก่ข้าพเจ้าภวตุเตแก่ท่านนะครับ ก็ขอให้เข้าใจในนัยยะนี้ ที่สรรพนามคนละตัว ครับเรื่องนี้เนี่ยท่านก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกในผมได้หยิบเอาหนังสือของฉบับมหามกุฏตราชวิทยาลัยที่มี91เล่มเนี่ยในปรมัตถโชติกาอัตถกถาคุตนิกายสุตตนิบาตอยู่ในบทอยู่ในวรรคของอุราควัคครับอารวกะสูตรอันนี้เป็นสูตรที่10แต่ว่าก่อนที่เราจะนำเข้าสู่พระไตรปิฎกเนี่ยเราลองมามองดูภาพรวมก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยที่พระพุทธองค์ทรงสู้กับอาละวกะยักษ์เนี่ยสู้กันแบบไหนอย่างไรในคราวนั้นมีเหตุการณ์อะไรบ้างอย่างไรก็จะให้พระอาจารย์มหาขอให้ท่านอาจารย์หมีได้ร่วมด้วยในการสนทนาแล้วก็วิเคราะห์ไปเป็นเรื่องๆไปครับเป็นตอนๆไปท่านบอกว่าพุทธชัยมงคลคาถาบทที่2เนี่ยที่กล่าวถึงชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่ออารวกะยักษ์เนี่ยซึ่งเป็นยักษ์ที่ดุร้ายใจคอเหี้ยมโหดเต็มไปด้วยโทสะแล้วก็โมหะแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเอาชนะได้โดยขันติบารมีคาถาบทนี้ก็นิยมใช้สำหรับการเอาชนะศัตรูผู้กระด้างกระเดื่องครับศัตรูผู้ที่เป็นอันธพาลครับเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยที่มาของชัยชนะครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในพรรษาที่16ท่านว่างั้นครับในพรรษาที่16หลังจากพระองค์บรรลุธรรมครับผมคือยักษ์นั้นเนี่ยเป็นเทวดาจำพวกหนึ่งในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาใช่ไหมก็เป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณเนี่ยครับอยู่ในการปกครองของท้าวเวสสุวรรณลูกน้องในสมัยที่มนุษย์นั้นบุคคลนี้เนี่ยมักจะเป็นคนที่เจ้าโทสะตอนเป็นมนุษย์นะขี้โกรธครับโกรธง่ายแล้วก็โมโหง่ายไอ้คำว่าโมโหเนี่ยใช้ในศัพท์ของทางโลกเราเนี่ยบอกว่าโมโหเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ติดปากไปแล้วคืออยากจะบอกให้สาธุชนท่านผู้ฟังได้ทราบด้วยว่าศัพท์จริงๆแล้วเนี่ยโมโหะมันมาจากความหลงนะพระอภิธรรมแล้วเป็นโมหะเจตสิกครับโมหะเจตสิกเกี่ยวกับความหลงไม่ได้เกี่ยวกับความโกรธครับความโกรธมีโทสะอยู่แล้วแต่ทีนี้ไอ้โท